ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ 시간 많이 부족해요. 자, 우리 친구들 안녕하세요. 저희는 컬처 브릿지라는 한국에서 온 팀입니다. สวัสดีทุกคนนะคะ อาจารย์ก็เป็นทีมที่มาจากประเทศเกาหลีนะคะ 오늘부터 내일까지 우리 친구들과 함께 지내면서 하나님을 예배하고 찬양할 거예요. แล้วก็เราก็จะอยู่ด้วยกันวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ 함께 할 수 있겠죠? ทุกคนทำด้วยกันได้ใช่ไหมคะ 고마워요. 더 크게 대답해 볼까요? 함께 할 수 있죠? ทุกคนทำด้วยกันได้ไหมคะ ให้ตอบว่าอาเมนไหมคะ 아멘. 자, 우리 그러면 찬양으로 예배를 시작하도록 하겠습니다. แล้วก็เราจะเริ่มสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ 첫 번째 찬양은 나이와 예원 날 찬양하도록 บทเพลงแรก 하겠습니다. เราจะร้องบทเพลงไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนด้วยกันนะคะ 나다잘 가랑해 나다잘 가랑해 방향 검파차 하나의 복사티수
시간 우리 박수 치면서 찬양할 텐데 우리 옆 사람을 환영한다는 의미로 저를 따라하면서 찬양하도록 하겠습니다. แล้วก็เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอีกรอบหนึงนะคะ 찬양하겠습니다. ให้เราตบมือแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ 찬양을 감사하죠. 찬양은 너의 감사한 감사자. 찬양은 너의 감사한 감사자. 자네 하나의 구 다시 공감된 자. 찬양은 너의 감사한 찬양은 너의 감사한 감사자. 찬양은 너의 감사한 감사자. 찬양은 너의 감사한 감사자. 자네 하나의 구 다시 공감된 자. 찬양은 너의 감사한 감사자. 아주 감사자. 찬양은 너의 감사한 감사자. 다시 공감된 자. 찬양은 너의 감사. 찬양은 너의 감사 감사자. 찬양은 너의 감사 감사자. 찬양은 너의 감사 감사자. 자네 하나의 구 다시 공감된 자. 찬양은 너의 감사 감사자.เรามาร่วมสรรเสริญโดยรวมพานทำการทางซ้ายมาสรรเสริญด้วยนะครับ จะทำมือแบบนี้ข้างๆซึ่งกันและกันนะคะ นั่นคือด้วยคำของพระเจ้า ด้วยกันอีกรอบหนึงนะคะ นั่นคือด้วยคำของพระเจ้านั่นคือด้วยคำของพระเจ้าฉันเป็นภายในกูราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยคำของพระเจ้าแล้วฉันรักคุณด้วยคำฉันรักคุณด้วยคำของพระเจ้าฉันรักคุณด้วยคำของพระเจ้าฉันเป็นภายในกูราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยคำของพระเจ้า พระเจ้าทรงนาคุณครับอาเมนอาเมนดีเจ๊ช่วยกันให้กันนะครับโอเค เราจะเต้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ เราจะได้รับพระคุณพระเยซูเราจะได้รับพระคุณพระเยซูดี
จากหัวใจของเรานะคะ 이번에는 더 우리 친구들 몸으로 주님을 찬양하길 원합니다. แล้วก็ต่อไปอยากจะให้เราทุกคนที่จะขยับร่างกายของเราแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ Yes, I love my Jesus. Deep down in my Do you love my Jesus? Do you love my Jesus? Deep down in my heart. Yes, yes, I love my Jesus. Deep down in my heart. Deep, deep, all deep down, down, deep down in my heart. Deep, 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 all deep down, down, deep down in my heart. Oh, deep, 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 all deep down, down, deep down in my heart. Deep, deep, all deep down, down, deep down in my heart. Do you love my? Do you love my Jesus? Deep down in my heart, yes, yes, I love my Jesus. Deep down in my heart, do you love my? Do you love my Jesus? Deep down in my heart, yes, I love my Jesus. Deep down in my heart, more, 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 I want more, more, more. More, we praise you. One more, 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 more. I want more, more. I'm gonna sing tonight. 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 I'm gonna sing tonight because of Jesus. I'm gonna sing tonight. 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 I'm gonna sing tonight because of Jesus. More, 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 more. I want more, more, more.
한인 뛰놀며 주님을 찬양하는 우리 친구들이 됐으면 좋겠습니다. 아멘. ให้เราทุกคนที่จะติดสนิทแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าทุกๆวันนะคะ 우리 차분한 마음으로 하나님 앞으로 다 함께 찬양하도록 하겠습니다. เราจะร้องบทเพลงพระเจ้าของข้าด้วยกันนะคะ เราเป็นพระเจ้าของข้าจิตวิญญาณขาดกระหายหาพระองค์ข้าได้เห็นพระองค์ในสถานนมัสการเฮลิสานุภาพและพระสิริพระองค์เราเป็นพระเจ้าของข้าจิตวิญญาณการกระหายหาพระองค์ข้าได้เห็นพระองค์ในสถานนมัสการเห็นนิทานุภาพและพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าของข้าจิตวิญญาณขาดกระหายหาพระองค์ข้าได้เห็นพระองค์ในสถานนมัสการเห็นนิทานุภาพและพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ต่อคำนามของพระองค์ที่ข้าชีวิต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  จะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนอาจจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์
이제 캠프를 시작할 텐데 주님께서 우리와 함께 해주세요. ให้เราทุกคนที่จะชื่นชมยินดีแล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันนะคะ 그래서 우리가 주님의 사랑을 알고 그 사랑을 우리 친구들에게 전하게 해주세요. แล้วก็ให้เราที่จะรู้จักกับความรักของพระเจ้าแล้วก็เราจะแบ่งปันความรักของพระเจ้าด้วยกันค่ะ 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ 하나님 주님 감사합니다. 주님 시간 우리에게 캠프를 시작합니다. 우리 친구들을 생각하신 주님께서 주셔서 พระเจ้าทรงโปรด 사랑을 주시고 우리도 그 사랑을 받아 서로 사랑하는 우리에게 주님의 본받아가는 우리가 될 수 있는 주님과 주셔서 주님과 주셔서 우리가 하나씩 부어주시고 우리에게 주님께서 하나씩 시험에 주님과 따라가는 이렇게 해주시옵소서. ทุกคนที่จะได้เดินทางไปสู่พระเจ้าของพระเจ้าที่เขาอยู่เมืองของพระเจ้าที่จะทรงอวยพรเราทุกคนที่อยู่ท่ามกลางนี้ให้เราทุกคนที่จะได้รับความรักของพระเจ้าให้เราทุกคนที่จะได้เข้าสู่ครอบครัวที่มาจากพระเจ้ามากมายสำหรับภายในสองวันด้วยขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณ ก่อนอื่นให้เรานับที่จะอธิษฐานขอโทษทุกอย่างไว้กับพระเจ้าก่อนนะคะข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสในครั้งนี้ที่ได้จัดให้ครั้งนี้ขึ้นและขอขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำเด็กๆทุกคนมาอย่างปลอดภัยและขอให้แค่ครั้งนี้ขอพระองค์ยังบริสุทธิ์นั้นที่จะทรงสถิตอยู่ในท่ามกลางพวกเราและขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในตลอดสองวันนี้ให้ดีๆทั้งหลายที่จะได้เรียนรู้ว่าฉันคือใครในพระเจ้า และขอให้แค่ครั้งนี้เป็นประโยชน์แก่เด็กๆทุกคนเพื่อให้เขาที่จะดำเนินชีวิตในเส้นทางของพระเจ้า และขอพระองค์นั้นที่จะทรงเสริมกำลังที่มาจากพระองค์และขอฝากทุกๆชีวิตและทุกๆลมหายใจไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะวันนี้ก็ขอเชิญเด็กๆทุกคนนั่งลงได้นะคะ ค่ะรายการต่อไปเราก็จะมารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้ากันก่อนนะคะในปีที่3ของราชการเยโฮยาคีมกษัตริย์ของยูดาห์เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์ของบาบิโลนเสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มและทรงล้อมเมืองไว้และองค์เจ้านายทรงมอบเยโฮยาคีมกษัตริย์ของยูดาห์ไว้ในหัตถ์ของท่านพร้อมทั้งภาชนะบางชิ้นแห่งพระนิเวศของพระเจ้าและท่านก็นำภาชนะเหล่านั้นมายังแผ่นดินชินามายังนิเวศแห่งพระของท่านและบรรจุภาชนะเหล่านั้นไว้ในคลังของพระของท่านแล้วกษัตริย์นั้นทรงบัญชาอัชเปนัสหัวหน้าขันทีของท่านไปนำคนอิสราเอลบางคนทั้งเชื้อพระวงศ์และเชื้อสายขุนนางพวกหนุ่มๆที่ปราศจากตำหนิมีรูปร่างหน้าตาดีเชื่อชาญในสัพพปัญญามีความรู้ความเข้าใจและความสามารถที่จะรับใช้ในวังกษัตริย์และทรงให้สอนวรรณคดีและภาษาของคนเคลเดียแก่พวกเขากษัตริย์ทรงกำหนดอาหารชั้นสูงและล่อหนซึ่งกษัตริย์เสวยแก่เขาเหล่านั้นทุกวันพวกเขารับการเลี้ยงดูอยู่3 ปีเมื่อครบกำหนดเวลานั้นแล้วพวกเขาก็เข้ารับราชการในบรรดาคนเหล่านั้นมีคนเผ่ายูดาห์คือดาเนียลฮานัญญามิชาเอลและอาซาริยาและหัวหน้าขันทีตั้งชื่อให้ใหม่ดาเนียลนั้นเรียกว่าเดียเทชัสซาฮานัญญาเรียกว่าชาดรักมิชาเอลเรียกว่าเมชาและอาซาริยาเรียกว่าอาเบดนิโกแต่ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ตัวเป็นมลทินด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์เสวยท่านจึงขอหัวหน้าขันทีให้อนุญาตเพื่อท่านจะไม่ทำตัวเองเป็นมลทินและพระเจ้าทรงให้หัวหน้าขันทีชอบและสงสารดาเนียลอาเมนค่ะเวลานี้เราก็จะมารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านทางอาจารย์ฮาฮังซูนะคะ
사카 สวัสดีครับ 안녕하세요. สวัสดีครับเยี่ยมเลยเด็กๆก็สวัสดีครับ 반갑습니다. 저는 하우스 목사라고 합니다. อาจารย์ชื่ออาจารย์ห้านะครับ หาไหมสนุกไหมหา 저는 말레이시아에서 왔습니다. อาจารย์นะครับเป็นมาจากประเทศมาเลเซีย 말레이시아에서 산지 이제 7년 됐습니다. แต่ว่าอาจารย์ทำงานรับใช้อยู่ที่มาเลเซีย 7 ปีด้วยกันแล้วครับ 말레이시아에서 여러분과 같은 다음 세대를 사역하는 선교사로 살아가고 있습니다. อาจารย์ก็ทำงานทำภารกิจเกี่ยวกับเด็กๆเหมือนกับพวกเราที่นี่นี่แหละครับ 만나게 돼서 너무 반갑습니다. ก็ยินดีที่ได้มาเจอกับเด็กๆทุกคนที่นี่นะครับ 하나님의 은혜가 오늘 우리 가운데 있기를 소원합니다. และอาจารย์หวังว่าเด็กๆจะได้รับพระคุณพระพรมากมายในวันนี้ด้วย 사실 지난주에 제가 많이 아팠습니다. อ๋ออาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์เจ็บป่วยไม่สบายเป็นอย่างมากเลย 그래서 하나님께 기도했어요. แล้วก็อาจารย์ก็อธิษฐาน 하나님 태국에 너무 귀한 아이들이 있는데 เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจารย์จะต้องมาเจอกับเด็กๆที่เมืองไทยเนี่ยจะต้องหายให้ได้ 내가 아파서 그 아이를 못 만나면 어떡하죠? ถ้าเกิดว่าอาจารย์เจ็บป่วยไม่สบายไปมาไม่ได้จะทำยังไงเนี่ย 하나님 고쳐주셔서 그 아이들 만나게 해주세요. แล้วขอบคุณพระเจ้าทรงรักษาทำให้เราไม่ได้เจอเด็กๆที่นี่ในวันนี้ด้วยกัน 아마 지난 한 10년 전 통틀어서 가장 아팠을 것입니다. เมื่อ10 ปีก่อนนั้นก็มีเรื่องราวที่เจ็บปวดในจิตใจเหมือนกัน 네, 하나님께서 여를 보내주셨고 แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้ส่งมาพระเจ้าไม่ส่งรักษา 저를 만나게 해주셨습니다. ทำให้เราได้มาเจอพวกเราที่นี่ 그래서 너무 기대됩니다. ดังนั้นอาจารย์หวังว่าที่เราคอยที่จะได้พบกับพวกเรา 오늘과 내일 시간을 통해서 하나님 일하실 겁니다. และทั้งในวันนี้และในพรุ่งนี้ด้วยเราจะได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ด้วยกัน 여러분 같이 기대합시다. เราหวังไว้ว่าเช่นนั้นใช่ไหม 아멘. 아멘. 설교 잘 듣는 법 소개해 줄게요. เดี๋ยวอาจารย์จะมีวิธีที่ว่าจะอธิบายวิธีการที่จะเรียนรู้พระวจนะได้ง่าย 허리를 펴고 ๆวิธีการที่จะเรียนรู้ก็คืออะไรนั่งหลังตรง 두 눈으로 나를 보세요. สิ่งที่สองครับลูกตาของเราเนี่ยมองที่อาจารย์ดี 이거 제가 만든 말인데요. นั่นคือสิ่งแล้วก็ฟังที่อาจารย์พูดให้ดี 설교는 귀로 듣는 것이 아니라 눈으로 듣는 겁니다. ดังนั้นในการฟังพระวจนะไม่ใช่ฟังแค่หูอย่างเดียวแต่เราต้องฟังจากตา 설교를 듣는 동안 계속 저를 쳐다보세요. ดังนั้นลองดูนะทั้งฟังและทั้งดูแล้วก็เข้าไปในใจเราด้วย 말씀이 들릴 것입니다. และเราได้ยินพระวจนะ 괜찮으시고 우리 조금 좁힐까요? เรามานั่งใกล้ๆกันหน่อยไหม เย่ อันนี้มัน เย่ ห่างๆ 가까이 เรา 최대한 가까이 เข้ามาใกล้ๆกันหน่อยเข้ามาใกล้ 제 눈에 여러분들이 다 보일 수 있어요. ๆแถวๆข้างหลังแล้วขยับเข้ามาด้านข้างนี้จะมองไม่เห็นแล้วขยับ 예, มาใกล้ๆกัน 요 가운데 줄은 있고요. 더 뒤로 ข 안쪽. ยับมาตรงกลางเนาะข้างข้างขยับมาติดกันตรงกลางนะใกล้ๆกันหน่อย 여기 끝에서 더 가까이 오세요. ข้างหน้าเข้ามาใกล้ๆกันครับใกล้ๆกันขยับเข้ามาใกล้ๆเลย 여기 더 오셔도 돼요. ตรงกลางติดๆกันเลย 오케이, 뒤에 계신 분들도 더 앞으로 ข้างล่าง 오셔도 돼요. ข้างหลังก็ติดเข้ามาข้างหน้าใกล้ๆใกล้ชิดกันหน่อยอย่างนี้ 예, 너무 좋습니다. ดีมากเลย 다니엘 1장 이야기를 함께 나눌 겁니다. และในพระวจนะในวันนี้เป็นพระธรรมดาเนียลบทที่1นะครับ 다니엘 1장에는요, 그리스도인의 가치가 우리에게 전해지고 있습니다. และในบทที่1นั้นเกี่ยวกับอะไรคุณค่าของคริสเตียนที่เรา 설교를 잘 듣는 두 번째 방법. ดังนั้นวิธีการที่จะเรียนรู้พระวจนะได้ดีข้อที่ 제가 질문할 거거든요. 2อาจารย์จะมีคำถามอยู่นะครับ 근데 어려운 질문 아니에요. ไม่ใช่เป็นคำถามที่ยากอะไร 근데 여러분은 대답해 주셔야 돼요. แต่ว่าถ้าเป็นคำถามแล้วเราต้องตั้งใจตอบด้วย 저는 계속 묻고 เดี๋ยวอาจารย์จะถามอยู่เรื่อย 여러분 계속 대답하시면 ๆ แล้วเราก็ขยันตอบ 설교가 이해될 거예요. แล้วเราจะเข้าใจพระวจนะมากยิ่งขึ้น 질문할게요. จะถามมีคำถามแล้วนะครับ 여러분 그리스도인이세요? เราเป็นคริสเตียนหรือเปล่า 여러분 그리스도인이세요? เราเป็นคริสเตียนใช่ไหมถ้าใช่ตอบว่าอาเมนอีกหน่อยเนาะเราเป็นคริสเตียนไหม 네. 그런데 여러분 무엇으로 여러분을 그리스도인이라고 증명하고 있습니까? แล้วเราจะรู้ว่าอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าเราเป็นคริสเตียนที่แท้จริงล่ะ 우리가 이 땅을 살 때요 끊임없이 싸워야 하는 것이 있거든요. ดังนั้นถ้าเกิดเราดูในชีวิตของเราใช่ไหมเรามีคริสเตียนเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราจะต้องต่อสู้กับบางสิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย 그것이 바로 가치라는 것입니다. ดังนั้นคือการต่อสู้อะไรต่อสู้เพื่อที่จะรักษาคุณค่าของเราเอาไว้ 우리는 끊임없이 그 가치에 대해서 싸우는 존재예요. ดังนั้นในชีวิต
คริสเตียนของเราจะต้องต่อสู้เพื่อที่จะรักษาคุณค่าความเป็นคริสเตียนของเราไว้ตลอดชีวิต 하나님께서 우리를 그리스도인으로 부르셨을 때 ดังนั้นพระเจ้าทรงเรียกเราให้มาเป็นคริสเตียน 하나님 우리의 어떤 행동이나 겉모습을 바꾸시지 않으셨습니다. พระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาให้เปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของเรา 하나님 가장 먼저 우리를 만지시는 것은 우리의 생각과 마음 속에 있는 가치라는 것입니다. แต่ว่าสิ่งแรกที่พระเจ้าทรงเรียกเรานั้นคืออะไรคุณค่าที่อยู่ในความคิดและจิตใจของเรา 여러분 혹시 가치가 무엇인지 아십니까? แล้วเรารู้ไหมครับว่าคุณค่าคืออะไร 영어로 value라고 하는 가치. ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า value 한국어 사전에 이 가치를 이렇게 설명합니다. และในภาษาเกาหลีก็ได้อธิบายไว้ว่า 어떤 것이 반드시 지녀야 할 쓸모와 중요성이라고. สิ่งที่นั้นก็คือสิ่งที่มีประโยชน์และมีความสำคัญคือสิ่งนั้นที่มีคุณค่า 쉽게 말하면 삶의 우선순위를 결정하는 가장 중요한 힘이라는 거죠. ดังนั้นหมายถึงแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในการลำดับความสำคัญในชีวิตของเรา 그 영어 사전의 value는 이렇게 설명합니다. ถ้าเกิดในภาษาอังกฤษก็จะอธิบายว่า 어떤 것이 가진 중요성 그리고 유효성이라고. ดังนั้นคุณค่าก็หมายความว่ามีความสำคัญและมีประโยชน์ที่หนึ่งอยู่ 사람이 삶을 결정하고 행동할 때 그것을 결정하게 만드는 가장 중요한 기준이라는 뜻이에요. ดังนั้นนั่นคือมาตรฐานที่ทำให้มนุษย์เลือกและตัดสินใจในชีวิต 정리하면요, 가치라는 것은 사람이 살아가는 삶의 우선순위를 결정하고 선택하는데 가장 중요한 기준이라는 것입니다. ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของคุณค่าก็คือมาตรฐานที่ทำให้เราดำเนินชีวิตว่าอันไหนคือสำคัญและในการตัดสินใจในใช้เวลาในช่วงเวลานั้น 여기 물통이 있습니다. ในมืออาจารย์มีขวดน้ำอยู่ใช่ไหมครับ 물통 안에 물도 가득 들어 있습니다. ในขวดนี้ก็มีน้ำเต็มอยู่อาจารย์แอบจิบไปแล้วเนาะ 여러분 이 안에 있는 물이 가치 있게 쓰이는 것은 무엇입니까? ในคุณค่าจริงๆของน้ำที่อยู่ข้างในนั้นคืออะไรครับ คุณค่าของน้ำคืออะไรน้ำมีประโยชน์อะไร 목마른 사람에게 시원함을 주거나 더러운 것을 깨끗하게 하는 것이 있어요. ใช่ไหมครับประโยชน์ของน้ำคุณค่าของน้ำคือดับกระหายให้ 여러분 물통 안에 물이 가득 있다고 할지라도 แต่ว่าถ้าเกิดน้ำมันอยู่ในขวดไม่สามารถออกมาได้ล่ะ 여러분 시원함을 주지 못하고 깨끗하게 해주지 못하면 น้ำไม่สามารถที่จะออกไปล้างทำความสะอาดสิ่งต่างๆได้ล่ะ 이 안에 물은 썩어버리는 것입니다. ดังนั้นคือคุณค่าของน้ำก็จะสูญเสียไปไม่สามารถที่จะใช้ได้ 물이 해야 할 가치를 잊어버리는 거죠. ดังนั้นน้ำก็จะเน่าเสียอยู่ในนั้นคือการสูญเสียคุณค่าของน้ำนั้นออกไป 너무 흔한 이 물조차도 그 쓰임에 따라서 이 가치를 증명하는 거예요. ดังนั้นเราจะเห็นว่าคุณค่าของน้ำก็พิสูจน์ได้ถึงการนำไปใช้ของมัน 여러분 우리들도 마찬가지입니다. ดังนั้นในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน 하나님 우리를 창조하셨을 때에 그리고 예수 그리스도의 그 생명으로 우리를 구원하셨을 때에 เมื่อพระเจ้าทรงสร้างเรามาพระองค์ทรงช่วยให้เรารอดผ่านทางการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ 날 봐요. ดูฉันดีๆนะ 고개 들고 ยืนตรงๆพอดี เดินหน้าขึ้นมายืนตัวขึ้นมา 설교는 눈으로 듣는 แล้ว 거다. ตั้งใจดูดี 우리를 그냥 아무런 이유 없이 창조하신 것이 아니고요. ๆพระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาโดยที่ไร้วัตถุประสงค์พระเจ้าสร้างเรามาโดยมี 아무런 이유 없이 우리를 구원하신 것이 아닙니다. พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาแบบเลื่อยเปื่อยทรงมีวัตถุประสงค์ในเราแน่นอน 하나님은 우리를 하나님이 창조하신 하나님의 진짜 가치로 살게 하기 위하여 우리를 창조하신 거예요. ดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างเราและพระองค์ทรงมีคุณค่าที่แท้จริงอยู่ในเรา 우리가 그 죄로 인해서 잃어버렸던 참된 가치를 다시 회복시키기 위하여 예수 그리스도로 말미암아 우리를 구원하신 것입니다. และนั่นเพื่อฟื้นฟูคุณค่าที่แท้จริงที่เราสูญเสียไปเพราะความบาปพระองค์จึงส่งพระเยซูคริสต์เข้ามา 예수 그리스도의 생명으로 우리 안에 있었던 그 세상의 가치들이 ดังนั้นผ่านทางชีวิตของพระเยซูคริสต์คุณค่าแห่งโลกนี้ที่เคยมีอยู่ในเราได้เข้ามาอยู่ในเรา 하나님의 나라와 하나님의 영광의 가치로 바꾸시는 작업을 예수 그리스도로 말미암아 하신 거예요. ดังนั้นแผ่นดินของพระเจ้าความชอบธรรมของพระองค์และพระสิริของพระเจ้าทรงเปลี่ยนให้เป็นคุณค่าใหม่ในชีวิตของเรา 그래서 그 가치로 살아가는 사람, 그 가치 안에서 결정하고 행동하는 사람들을요, 우리는 비로소 그리스도인이라고 말합니다. ดังนั้นผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยคุณค่านั้นผู้ที่ตัดสินใจและกระทำทุกอย่างตามคุณค่านั้นผู้นั้นแหละคือคริสเตียนที่แท้จริง 여러분 그냥 교회 다닌다고 수련회에 앉아 있다라고 그리스도인이라고 이야기하는 거 아니에요. การที่เราไปโบสถ์การที่เรามาค่ายทำให้เราเป็นคริสเตียนหรือเปล่า 하나님 우리 창조하신 그리스도인의 가치가 그 삶 속에 살아있는 사람. แ
แต่คน 그 ที่ 자취로 말미암아 치열하게 싸우는 사람들. ดังนั้นคนที่มีคุณค่าของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในชีวิต คนที่ต่อสู้เพื่อรักษาคุณค่านั้นอย่างแท้จริง คนนั้นแหละคือ 그리스도인의 가치로 이 땅을 살아가는 사람들이요 바로 진짜 그리스도인인 것입니다. ดังนั้นคนที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยคุณค่าของคริสเตียน คนนั้นแหละคือคริสเตียนที่แท้จริง 아멘. อาเมน 다니엘 1장은요 그 그리스도인의 가치가 무엇인지를 우리에게 알려주고 있는 말씀입니다. และในวันนี้เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับจากดาเนียลบทที่ 1 ว่าคุณค่าคริสเตียนคืออะไร 오늘과 내일 우리 캠프를 통해서 그리스도인의 가치를 알게 되고 그것이 회복되는 시간 되기를 축복합니다. และผ่านทางค่ายนี้เราจะเรียนรู้ถึงคุณค่าผ่านทางพระวจนะในตอนนี้ด้วยกัน 그래서 우리 삶이 정말 하나님이 기뻐하시는 진짜 그리스도인의 삶이 되어 이 땅을 살아가는 저와 여러분들에게 예수 그리스도를 축복합니다. ดังนั้นอาจารย์ขออวยพรให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในพระนามพระเยซูคริสต์ 다니엘 1장을 시작하기 전에 우리 다니엘의 배경에 대해서 조금 공부해야 돼요. ก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้เรื่องดาเนียลด้วยกันให้เราต้องรู้เบื้องหลังของดาเนียลกันก่อน 날 봐. มองอาจารย์นะแอบหลับ 한 사람도 포기하지 않을 겁니다. ขอให้สักคนหนึ่งนะอย่ายอมแพ้ครับสู้ๆด้วยกัน 허리 펴고 นะ 고개 들고 นั่งหลังตรงแล้วก็ ไหนดูสิ เก่งมากเลย 나랑 시선이 안 마주치면 나 보면 안 돼요. ดังนั้นต้องเฝ้ามองดูอาจารย์ตลอดเวลา 자, 재미있는 성경 공부 시간이 돌아왔습니다. และในเวลานี้ครับเราจะมาเรียนเรื่องราวในชีวิตของพระนาด้วยกัน 여러분이 대답을 잘해 주시면 이 시간이 빨리 흘러갈 거예요. อย่างนี้ถ้าเกิดเราช่วยตอบคำถามครับไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบ 여러분 혹시 이스라엘의 첫 번째 왕이 누군지 아십니까? เรารู้ไหมครับว่ากษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลคือใครกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลติ๊กต๊อกใครนะ 네. 오, 박수! 다 같이 이스라엘 첫 번째 왕이 누구라고요? กษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลคือใครนะ 야, 그럼 여기서부터 시작하겠습니다. ว้าวนี่เราทำมันจะเริ่มต้นจากตรงนี้ด้วยกัน 이스라엘 백성들이요 하나님을 찾아가 이렇게 이야기합니다. ดังนั้นนะครับคนของพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงเลือกคนของพระเจ้ามา 우리에게 인간 왕을 주세요. พระเจ้า 주변 사람들을 보니까요 다 인간 왕이 있었어요. 그래서 이스라엘 사람들을 하나님을 찾아가 이렇게 얘기합니다. 하나님 우리에게도 왕을 주세요. ดังนั้นนะครับพระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอลให้เป็นคนของพระเจ้า 여러분 그런데 이상한 게 있습니다. ดังนั้นก็มีคนอยู่คนหนึ่ง 이스라엘 백성들에게 왕이 있었습니까 없었습니까? ให้เราลองมาคิดดูสิครับว่าคนอิสราเอลนั้นมีกษัตริย์หรือไม่มีกษัตริย์ 대답하셔야 돼요. ตอบได้คนอิสราเอลมีกษัตริย์ไหม 있었어요 없었어요? มีหรือไม่มีไม่มีติดตามพร้อมตามมีไม่มีมีจ้ะ 누구죠? 이스라엘 왕이 누구죠? แล้วใครเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลบ้างใครเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล 이스라엘의 왕 กษัตริย์ของอิสราเอล 누구시죠? ใครครับคือใครตอบได้มาใครจะยกชื่ออะไรนะมีดาวิดด้วยใช่ไหมกษัตริย์ดาวิด 다윗이 전에 사울이 전에 ดาวิดด้วยซาอูลด้วยใช่ไหมกษัตริย์ของอิสราเอลเนาะ 이스라엘에는요 왕이 있었어요. ใช่แล้วนะครับอิสราเอลก็มีกษัตริย์เหมือนกัน 이스라엘 왕은요 바로 하나님이에요. แต่ว่ากษัตริย์ของอิสราเอลคือใครครับคือพระเจ้า 하나님은 이스라엘 왕이시면서요 온 민족의 왕이십니다. ดังนั้นพระเจ้าคือกษัตริย์ของอิสราเอลและกษัตริย์ของคนทั้งโลกด้วย 아멘. อาเมน 여러분 하나님 우리의 왕이십니다. ดังนั้นเราด้วยเช่นกันพระเจ้าคือกษัตริย์ของเรา 여러분 크게 아멘 하셔야 돼요. ให้เราตอบอาเมนดังๆด้วยกันนะครับ 하나님 우리 왕이십니다. พระเจ้าคือกษัตริย์ของเราอาเมน 여러분 그런데요 왕이신 하나님 앞에 나아가서 얘기하는 거예요. ดังนั้นเราก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าพระเจ้าคือกษัตริย์ของเรา 하나님 저기 보니까 인간 왕이 있는데 우리한테도 인간 왕을 주시면 안 됩니까? แต่ว่าเรามีกษัตริย์ที่เป็นคนที่เป็นกษัตริย์ แต่ว่าเรามีพระเจ้าที่เป็นกษัตริย์ของเรา 여러분 만일 제가 하나님이었으면요 ดังนั้นเราด้วยเช่นกันที่จะให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเรา 아마 그 자리에서 번개라도 내렸을 거예요. 번개. 예, 천둥 번개. Lightning, thunder, 야, 썬더. thunder. 벼락, 번개. ใช่ใน
ในเวลานั้นนะครับคนอิสราเอลเขาร้องขอกษัตริย์ที่เป็นคนกับพระเจ้า ถ้าเกิดอาจารย์เป็นคนนั้นอาจารย์จะให้มีฟ้าผ่าลงมาตรงนั้นเลย 내가 왕인데 무슨 왕을 달라고 해? แต่ว่าในเวลานั้นน่ะพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลอยู่แล้ว 아마 그렇게 말하면 그들을 죽였을지도 몰라요. แต่ว่าในเวลานั้นถ้าเกิดมีคนอิสราเอลขออาจารย์ก็คงจะขอให้ฟ้าผ่าตายตรงนั้นเลย 근데 우리 하나님 그러지 않으셨더라고요. แต่ว่าพระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เป็นอย่างนั้น 하나님은 무엇으로 이해할 수 없을 만큼 큰 사랑을 가지고 계십니다. แต่ว่าพระเจ้าทรงมีจิตใจที่รักเรามาก 왕이신 그 하나님 앞에 나아가 하나님 왕을 주세요라고 요구했던 이스라엘 백성들에게요. ๆในเวลานั้นนะครับคนอิสราเอลได้ร้องขอกษัตริย์กับพระเจ้า 하나님 진짜 왕을 주십니다. แต่ว่าพระเจ้าก็ได้ทรงมอบกษัตริย์ให้กับเขาจริง 그렇게 세워진 첫 번째 왕이 누구입니까? ๆ ดังนั้นกษัตริย์องค์แรกคือใครนะครับ ใช่ 사울. แล้วถูกต้องนะครับซาอูล 그리고 두 번째 왕이 누구죠? กษัตริย์องค์ที่สองคือใคร 다윗. 너무 ดาวิด 잘하고요. ใช่ไหมเก่งมากๆเลย 그리고 다윗 다음에 세 번째 왕이 누구입니까? และดังนั้นหลังจากดาวิดเป็นใครเอ่ย 지금 우리 신학생들만 대답하는 것 같은데. มีใช่ไหมเรามีเด็กนักศึกษาไปกิน 우리 ข้าวต่อ 친구들 대답할 수 있어요? และเด็กๆตอบ 이스라엘의 첫 번째 왕 누구라고요? กษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลคือใครนะพวกเราเด็กธรรมดา 사울. 두 번째 왕 คนที่ 누구라고요? สองใครนะดาวิด 다윗. 세 번째 왕 คนที่ 누구라고요? สามโซโลมอน 솔로몬. 아, 감사합니다. 서로에게 ต้อง 박수. มีดังๆครับ 그렇게 사울과 다윗과 솔로몬이라고 하는 왕의 시대가 이스라엘에 열리게 된 것입니다. ดังนั้นเราจะเห็นว่าในสามองค์นี้อาซาอูลดาวิดกษัตริย์เป็นช่วงเวลาที่เขาสืบทอด 여러분 이 시대는 이전에도 이후에도 없었던 이스라엘의 가장 부흥했던 시대였어요. และดังนั้นเป็นช่วงยุคที่มีกษัตริย์นั้นเป็นช่วงที่ประเทศอิสราเอลมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก 가장 강력한 나라였고요. และเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก 가장 부유했던 เป็น 나라였고요. ประเทศที่มีความมั่นคงที่สุด 더 누릴 것도 가질 것도 없었던 그런 때였습니다. เป็นยุคที่ไม่มีสิ่งใดขาดแคลนเลย 여러분 그런데 문제는요 그럴 때 찾아보더라고요. แต่ว่าปัญหาก็กลับมาถึงในเวลาที่เจริญรุ่งเรืองเช่นนั้น 이스라엘 세 번째 솔로몬의 왕 시대 다음에 이스라엘이 갈라지게 됩니다. แต่ว่าหลังจากที่สิ้นกษัตริย์ยุคที่สามมาโซโลมอนก็ตัดขาดลง 솔로몬의 아들 르호보암이라는 자를 통해요. 그가 더 많은 것을 가지고 싶어서 결국 나라가 갈라지는 거예요. ในยุคต่อจากกษัตริย์โซโลมอนนั่นก็คือเรโฮโบอัมเขาโลภอยากได้มากขึ้นสุดท้ายประเทศก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน 그래서 여로보암을 중심으로 북이스라엘, 르호보암을 중심으로 남유다 시대의 분열 왕국이 시작됩니다. และดังนั้นในยุคเวลานั้นเองเยโรโบอัมก็แบ่งเป็นอยู่ในอิสราเอลและยูดาห์ทางใต้ก็เรโฮโบอัมก็ปกครองอยู่ 오케이, 고개 들고 날 보고 ดูอาจารย์นะ 포기하지 마세요. อย่ายอมแพ้นะตั้งใจตั้งใจ 잘 따라하고 있어요? ยังตามกันได้อยู่ไหม 어렵지 않죠? ยังตามทำไมไม่ยากนะ 여러분 성경 이야기가 여러분 가운데 재밌었으면 좋겠습니다. ยังสนุกอยู่ไหม 여러분 성경의 이 이야기를 알면 성경을 읽는 것이 더 즐거워요. และอาจารย์บอกว่าเราจะสนุกในเรื่องราวพระคัมภีร์มากยิ่งขึ้น 여러분 힘내봅시다. เดี๋ยวให้เราจะแค่สู้ 아까 근데 수수? สู้ 야, 수수. แล้ว 자, สู้ 다 왔습니다. 그렇게 분열 왕국, 북이스라엘과 남유다가 갈라진 시대를 살게 됐습니다. ดังนั้นและในเวลานั้นอิสราเอลเหนือและใต้ก็แตกแยกกันไป 여러분 성경에서요 그 시대를 이렇게 이야기합니다. และในช่วงเวลานั้นพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกไว้ว่า 북이스라엘과 남유다에는 선한 왕이 없었습니다. ในพระคัมภีร์ได้บอกไว้เกี่ยวกับกษัตริย์ทั้งเหนือและใต้เนี่ยไม่มีกษัตริย์ที่ดีเลย 몇 명의 왕들의 시대를 제외하면요 끊임없이 성경은 이야기합니다. และในเวลานั้นก็มีการตัดขาดจากพระเจ้า 악하고 더 악하고 심히 악하였다. และเขาบันทึกว่ากษัตริย์นั้นชั่วร้ายมากและชั่วร้ายมาก BC 720년경에요 북이스라엘이 멸망하게 됩니다. ดังนั้นในเมื่อประมาณปี 720 ก่อนคริสตศักราชนะครับอิสราเอลเหนือก็ถูกทำลายลงก่อน 아수르라는 나라를 통해서 멸망합니다. และเขาถูกทำลายโดยอัสซีเรีย 성경은요 이 북이스라엘 멸망에 대해서 이렇게 이야기합니다. และพระวจนะได้บอกไว้ถึงสาเหตุการล่มสลายของอิสราเอลเหนือไว้ว่า 그들이 하나님을 신뢰하지 않고 따르지 않았기 때문이에요. เพราะว่าพวกเขาไม่เชื่อวางใจในพระเจ้าและไม่ติดตามพระองค์ 그렇게 북이스라엘 멸망을 바라봤던 마지막 남은 남유다. 마지막 남유다도요 멸망합니다. ดังนั้นยูดาห์ใต้ให้เห็นความพินาศของอาณาจักรเหนือที่พังทลายลงไปก่อนแล้ว BC 580년경에 멸망하게 됩니다.
หลังจากนั้นอาณาจักรยูดาห์ทางใต้ก็ล่มสลายไปเมื่อประมาณ 580 ปีก่อนคริสตศักราช 북이스라엘 멸망하고 약 140년 정도가 흐른 거예요. และเป็นเวลาประมาณ 140 ปีหลังจากที่อิสราเอลเหนือถูกทำลายลง 이 남유다는요 바벨론으로 인해 멸망하게 됩니다. และอาณาจักรทางใต้ก็ถูกทำลายลงโดยอาณาจักรบาบิโลนด้วยเช่นกัน 그들이 멸망했던 북이스라엘을 보면서요 비웃었을 수도 모릅니다. อาณาจักรใต้ก็อาจจะเห็นว่าอาณาจักรเหนือถูกพังทลายลงไปก่อนก็หัวเราะเยาะเขาก็ได้ 너희가 멸망하는 이유는 하나님을 따르지 않았기 때문이야. 하나님을 믿지 않았기 때문이야. เพราะว่าพวกทางเหนือนี่แหละไม่วางใจพระเจ้าไม่ติดตามพระองค์ก็เลยถูกล่มสลายไป 그렇게 이야기했던 그들도요 그렇게 멸망한 거예요. แต่ว่าในทางยูดาห์ทางใต้ก็ไม่แตกต่างกัน 성경이 남유다의 멸망에 대해서 이렇게 이야기합니다. พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงสาเหตุของการล่มสลายของยูดาห์ทางใต้ไว้ว่า 그들이 하나님을 따르지 않고 다른 신을 섬겼기 때문이라고. เพราะพวกเขาก็ทอดทิ้งพระเจ้าและไปติดตามพระอื่นด้วยเช่นกัน 여러분 남유다는요 마지막 남은 하나님의 백성. ดังนั้นเราจะเห็นว่าอาณาจักรทางใต้นั้นเป็นคนของพระเจ้าคนยุคสุดท้าย 북이스라엘이 사라지고 마지막 남은 하나님의 백성. ดังนั้นเขาเป็นคนที่รักพระเจ้าในกลุ่มสุดท้ายที่หลงเหลือ 이 땅에 존재하는 하나님의 마지막 자존심이었어요. และเป็นศักดิ์ศรีสุดท้ายของพระเจ้า 근데 그들이 멸망했어요. แต่ว่าพวกเขาก็ล่มสลายลง 북이스라엘을 향해 비웃었던 그들도 하나님을 향해 돌이키지 않았고 ถึงแม้ว่าเขาจะเห็นความพินาศของอาณาจักรเหนือและยังหัวเราะเยาะแต่เขาก็ยังไม่ยอมที่จะกลับใจ 그렇게 마지막 남은 하나님의 백성 이스라엘이 역사상 사라져버렸어요. ดังนั้นประชากรของพระเจ้าที่เหลืออยู่ในยุคสุดท้ายของอิสราเอลก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น 바로 그때에 오늘 다니엘 1장이 시작됩니다. และในช่วงเวลาที่อาณาจักรได้ล่มสลายไปนั้นก็เริ่มเข้าสู่ในยุคของดาเนียล 다니엘 1장 1절 말씀 한 번 더 보여주시겠어요? เดี๋ยวเราอ่านดูด้วยกันครับดาเนียลบทที่1ข้อที่1 같이 읽어볼까요? อ่านด้วยกันครับ1 2 3 한 번만 다시 큰 소리로 เสียงดัง 같이 พร้อมๆกัน1 2 3ในปีที่3ของรัชกาลเยโฮยาคีมกษัตริย์ของยูดาห์เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์ของบาบิโลนเสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มและทรงล้อมเมืองไว้ 여러분 중요한 것이 있습니다. สิ่งที่สำคัญคืออะไร 하나님의 마지막 때 주신 이스라엘이 하나님을 모르는 바벨론에게 멸망당했다는 거예요. ความภาคภูมิใจสุดท้ายของพระเจ้าคือคนอิสราเอลได้ถูกทำลายโดยบาบิโลนที่ไม่รู้จักพระเจ้า 여러분 역사상 하나님의 백성인 이스라엘이 사라져버린 시대입니다. และดูเห็นว่าในประวัติศาสตร์ประชากรของพระเจ้าชาวอิสราเอลจะหายไปแล้ว 마치 하나님의 나라가 이 땅 가운데 끝난 것 같은 이야기예요. เหมือนกับว่าอาณาจักรของพระเจ้าได้สิ้นสุดลงแล้ว 상황과 환경은 끝난 것 같습니다. สถานการณ์สภาพแวดล้อมทุกอย่างดูเหมือนจะจบสิ้นแล้ว 여러분 그런데 하나님은 끝나지 않았어요. แต่พระเจ้าไม่สิ้นสุด 하나님 여전히 일하고 계십니다. พระเจ้ายังคงทำงานอยู่ 그럼 하나님은 누구를 통해서 일하십니까? แล้วพระเจ้าทรงทำงานผ่านทางใครครับ 그것이 바로 이 다니엘의 이야기예요. ใช่แล้วนะครับผ่านทางผู้รับใช้คนหนึ่งก็คือดาเนียล 역사상 이스라엘이 사라져버렸지만 แต่ถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์อิสราเอลจะล่มสลายไปแล้วก็ตาม 하나님은 한 사람 다니엘을 통해서 일하십니다. แต่ว่าพระเจ้าได้ทรงใช้ผ่านทางคนหนึ่งคนนั้นคือดาเนียล 하나님의 한 사람 다니엘을 통해서 พระเจ้าทรงทำงานผ่านทางคนของพระเจ้าเพียงคนหนึ่งเสมอ 하나님의 백성과 나라가 사라질 것 같은 그 시대에 여전히 하나님이 일하십니다. ดังนั้นพระเจ้าทรงนำทางจากความมืดสู่ความสว่างผ่านคนคนหนึ่งคือคุณค่าของพระเจ้า 하나님은 하나님의 한 사람을 통해서 이 땅 가운데 일하고 계신 거예요. และผ่านทางเรื่องราวของคนคนนั้นคือคนหนึ่งคนที่จะนำพาให้ 하나님의 가치로 살아가는 그 한 사람을 어둠 속에서 빛으로 이끌어 가시는 것입니다. ดังนั้นพระเจ้าทรงนำผ่านความมืดสู่ความสว่างผ่านทางคนที่มีคุณค่าของพระเจ้า 바로 그 한 사람의 이야기가 다니엘서의 이야기입니다. คนที่มีคุณค่านั้นคือใครคือดาเนียล 저는 소망합니다. อาจารย์ก็มีความหวัง 하나님이 여전히 다니엘과 같은 한 사람을 찾고 계십니다. และอาจารย์หวังว่าพระเจ้าจะมองหาคนคนหนึ่งแบบดาเนียลอยู่ในพวกเรานี้ 하나님의 싸움은 많고 적음에 있지 않습니다. การต่อสู้ของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนมากมาย 제가 찾아보니까 태국의 기독교 인구가 1%라고 얘기하더라고요. อาจารย์ก็ได้ค้นหามาว่าประเทศไทยเนี่ยมีคริสเตียนเป็นแค่ 1% แค่นั้น 여러분 그런데 1%가 아니라 0.1%로도 상관없습니다. ไม่ใช่แค่ 1% หรือว่าแม้จะเป็น 0.1 ก็ไม่ใช่ปัญหา 날 보세요. ดูที่อาจารย์นะ 하나님은요 한 사람을 통해서
나라와 민족과 열방을 바꾸시기 위해서 เพียงแค่คนคนเดียวพระเจ้าจะทรงใช้ให้เปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงชนชาติและเปลี่ยนประวัติศาสตร์ 역사상으로 이스라엘이 사라져버린 것 같은 그때에 하나님은 다니엘과 같은 한 사람을 통해 그 성경의 이야기를 써내려고 가겠습니다. เราจะเห็นว่าอิสราเอลได้ล่มสลายไปแล้วสิ้นสุดไปแล้วถูกจารึกไว้แล้ว แต่ว่ามีคนคนหนึ่งอย่างดาเนียลที่นำกลับ 사랑하는 여러분, 저는 여러분이 그 한 사람 되기를 축복합니다. พี่น้องที่รักอาจารย์ขออวยพรให้เราที่จะเป็นเหมือนกับหนึ่งคนคนนั้น 특별히 이 캠프를 통해 다니엘 속에 진짜 그리스도인의 가치를 발견하고 โดยเฉพาะในค่ายนี้ขอให้เราที่จะได้พบคุณค่าที่แท้จริงของคริสเตียน 하나님이 기뻐하시는 한 사람의 그리스도인으로 ให้เราที่จะเป็นคริสเตียนคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงชื่นใจในเรา 이 태국 땅에 하나님의 역사를 이뤄가시는 한 사람 되기를 축복합니다. และอาจารย์ขออวยพรให้เราที่จะเป็นหนึ่งคนที่สร้างประวัติศาสตร์ของพระเจ้าในแผ่นดินไทย 하나님의 역사를 이루는 한 사람 หนึ่งคนที่ทำประวัติศาสตร์ของพระเจ้าได้บังเกิดขึ้น 그리스도인의 가치로 살아가는 진짜 그리스도인 ดังนั้นคริสเตียนที่แท้ดำเนินชีวิตด้วยคุณค่าของพระคริสต์ 그것이 저와 여러분 되기를 시기를 예수 그리스도의 이름으로 간절히 축복합니다. และขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับในชีวิตของเราด้วย 기도합시다. ร่วมใจกันอธิษฐานครับ 하나님 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ 이 태국 땅에 하나님의 한 사람이 있습니다. ที่ในแผ่นดินของพระเจ้านั้นมีคนผู้เชื่อเพียงหนึ่งคนอีกหนึ่งคน 이들을 통해 그 일을 행하시길 원합니다. ที่จะยอมทำภารกิจของพระองค์ 그리스도인의 가치로 살아가는 이들을 통해 ในเขาที่ใช้คุณค่าของพระคริสต์ผ่านในชีวิตของเขา 이 땅에 하나님의 나라와 하나님의 영광을 이루어 주시옵소서. ที่จะให้ใช้เป็นแผ่นดินนี้ที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า 지금부터 시작된 이 캠프를 통해 และในเวลานี้ค่ายนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว 우리를 만지시고 ขอให้พระเจ้าที่เราทรงสัมผัสเรา 우리 안에 일하여 주시옵소서. ให้ใช้ผ่านชีวิตของ 주님 เรา 역사하여 주시옵소서. ให้มีแผนการภารกิจของพระองค์ในชีวิตของเรา 이제 우리 가운데 วันนี้ 여전히 역사하시는 พระเจ้าที่จะทรงทำภารกิจของพระองค์ 그리스도의 그 놀라우신 은혜와 ในพระคุณความรักของพระเจ้า 예수 그리스도 그 생명을 나를 살리신 하나님의 ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 오늘도 우리 가운데 내주 역사하시는 성령님의 그 교통하심 และพระองค์ทรงทำภารกิจมากมายผ่านทางชีวิตของ 이제부터 เรา 영원토록 함께 하시기를 간절히 ขอ 축원하옵나이다. โปรดสถิตอยู่กับพี่น้องทั้งหลายบัดนี้และสืบไปวันนี้ 아멘. อาเมน ให้เราปรบมือดังๆให้